กติแล้วผู้ประกาศจะปิดเบรกโฆษณาก็ต่อเมื่อได้รับคำสั่งในหูฟังจากบรรณาธิการบางทีอาจจะสั่งมาตอนที่เรากำลังอ่านข่าวอยู่ดังนั้นเมื่อผู้ประกาศไม่ชัวร์ก็เลยต้องมีสัญญาณมือในการรีเช็คกลับไปสัญญาณมือที่ว่าก็คือเปิ้ลก็ไม่รู้ว่าท่าอะไรแต่มันเหมือนตัวทีเนาะและเพื่อความชัวร์ผู้กำกับเวทีก็จะเดินเข้ามาบอกอีกรอบค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้ามาดูการประชุมครม.กันหน่อยวันนี้มีวาระที่น่าสนใจก็คือการพิจารณาเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5จะได้เที่ยวกันถูกลงหรือไม่เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ